แล้วก็ออกไม่ได้พรุ่งนี้ลูกต้องไปเรียนคาราเต้ใช่ไหมฝ่ายภรรยาก็โมโหสามีไปไม่ได้ยังไงแล้วก็เธอก็หย่าฉันไปแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอยู่ดีมีหน้าอะไรมันจะมาโทรหาอย่างนั้นอย่างนี้บอกไม่ได้ต้องออกโดยด่วนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับในสุดข่าวก็เกิดขึ้นแล้วก็บ้านก็เริ่มพังลงมาภรรยาก็แทบวิ่งออกจากบ้านไม่ทันเห็นไหมดังนั้นถ้าสโคปความคิดเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มองเรื่องราวที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะมีปัญหากับเรื่องเล็กน้อยเพราะฉะนั้นบางครั้งผมให้คำปรึกษากับพี่น้องหลายคนเนี่ยเขาก็มาปรึกษาปัญหาบางเรื่องเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากเลยแล้วเขาก็พยายามถามไม่ได้ว่าจะแก้เรื่องนี้ยังไงเนี่ยตอนนี้รู้สึกมีความทุกข์มากในเรื่องนี้เราก็จะบอกไงดีเรื่องเล็กมากเลยคือบางครั้งมันแก้ไม่หมดเราก็ได้แต่บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงๆนะแต่จริงเป็นเรื่องเล็กอย่าไปโอเวอร์เกินไปอย่าไปแซงออกอย่าไปเทิดทูนเกินไปว่าที่คนนี้มีปัญหากับเราแล้วไม่ขอโทษเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับเรื่องนี้ช่างมันเถอะมันเรื่องนอนเซนเรื่องเล็กๆมามองดีกว่าไหมว่าตอนนี้เราต้องการจะเปิดชมรมในช่วงบ่ายให้คนทั้งเชียงใหม่เด็กที่ไม่มีเงินเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยสักเป็นพันคนเนี่ยมาเรียนฟรีเนี่ยพี่น้องว่าดีไหมหรือโครงการนี้เราคิดกันว่ามันมีคนบางคนซึ่งไม่มีอาหารกินเรามาช่วยคิดโครงการนี้ดีไหมว่าทำยังไงเราจะมีที่กินฟรี365 วันตั้งโครงการขึ้นมาเพื่อให้เด็กสามารถมากินฟรีได้จริงไหมครับนี่น่าจะใหญ่กว่ามั้งที่จะเมื่อไหร่เขาจะเธอคนนี้มันจะมาขอโทษฉันดีอาจารย์ทำไมดีเนี่ยทำผิดมากเลยไม่ยอมมาขอโทษไอ้ฐานเขาจะปลดปล่อยแต่เขาไม่ปลดปล่อยโมโหอยู่โอเคงั้นผมฐานคืนนะโอ้ไม่ใช่สองชิ้นโมนึกว่าจิตใจเล็กน้อยมากเลยแน่นอนบางครั้งเราก็มีปัญหานี้บ้างเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืมตัวไหมครับเราต้องพยายามมองเรื่องที่มันใหญ่ขึ้นหรือบางคนขอเนี่ยมีความทุกข์อะไรไม่มีเงินใช้หนี้นะครับติดหนี้แบงก์อยู่แล้วก็เนี่ยมีต้องผ่อนทุกเดือนมันก็จริงนะแต่มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นแล้วเชื่อไหมว่าเมื่อเราทำงานใหญ่ขึ้นเนี่ยงานเล็กจะถูกจัดการโดยปริยายเมื่อเรากังวลในเรื่องไม่มีใครตัดหญ้าหน้าบ้านแต่ถ้าเราคิดเรื่องใหญ่กว่าคือกำลังคิดเรื่องตอนนี้เรากำลังเอาแมคโครมาเกลี่ยพื้นที่ทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นถนนเดี๋ยวหญ้ามันถูกตัดไปเองจริงไหมเพราะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเล็กไม่สามารถทำตัวเล็กแก้ปัญหาเล็กได้ต้องมองในสโคปที่ใหญ่ขึ้นจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้เองดังนั้นหลายอย่างหลายคนก็ถูกมารหลอกให้อยู่ในกับดักของปัญหามาเดิมๆมาเป็น10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นเราจะหลุดวันนี้ไหมครับเรื่องปากเรื่องท้องพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการเป็นการกินการอยู่พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องไปหาเรื่องนี้เสียเวลามารับใช้พระเจ้ามาทำงานที่ใหญ่ขึ้นดีกว่าไหมครับให้สมที่พระเจ้าทรงสร้างเรามามี 2,000 ล้านเซลล์ในสมองเรานะครับอย่าหนักใจอย่าให้เราไปรถแมคโครแล้วมาหนักใจว่าเราจะยกของเล็กๆน้อยๆไม่ขึ้นนะครับเพราะท่านมีเสรีภาพมากที่จะทำสิ่งต่างมากขึ้นกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับนั่นคือประการต่อไปนะครับต่อไปประการที่4ก็คือการยินดีขอโทษหากทำผิดยินดีที่จะขอโทษหากทำผิดพี่น้องเราเป็นคนที่ขอโทษง่ายๆไหมครับขอโทษขอบคุณนะครับสวัสดีเป็น3-4 คำที่จะทำให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างเป็นสุขนะครับขอโทษได้เราทำผิดได้ขอโทษได้ง่ายนะครับหากเราต้องการหยุดยั้งความขัดแย้งและต้องการเข้าผู้อื่นให้ได้และหลีกเลี่ยงการทะเลาะเราต้องเรียนรู้ในการขอโทษกับคนในข้อ 8บอกจงชำระมือให้สะอาดและจงชำระใจให้บริสุทธิ์มือจะแสดงการประพฤติของเรานะครับหัวใจเราเป็นตัวแสดงทัศนคติของเรายากอบบอกให้เราชำระการกระทำของเราในข้อที่ 9บอกว่าจงโศกเศร้าและร้องไห้นะครับจงขอโทษสามารถจะมีความถ่อมใจได้นะครับอย่าดูถูกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ให้เราจริงจังนะครับให้เรารู้สึกเสียใจที่เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับบางครั้งการทะเลาะเบาะแว้งคนนั้นเป็นเพราะเราตัวเองเป็นศูนย์กลางเราสามารถขอโทษได้ว่าขอโทษที่เราแบบเห็นแก่ตัวไปหน่อยขอโทษครอบครัวเราขอโทษที่เราคิดแต่เราเองไปเยอะหน่อยนึงมันเลยเราเลยไม่ค่อยมีน้ำใจเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราสามารถขอโทษได้นะครับนั่นคือประการที่4นะครับดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งแม้เหมือนที่พี่น้องเคยได้ยินบ่อยๆว่าแม้ความผิดในเรื่องนี้นะครับเราจะผิดเพียงแค่ 5%
แต่เราก็จะขอโทษใน 5% นั้นใช่ไหมครับให้เราจัดการกับ 5% นั้นแล้วพระเจ้าก็จะจัดการอีก 95% ที่เหลือเราจึงไม่บังคับให้คนอื่นมาต้องขอโทษเรา 95% แต่เราขอโทษไปก่อนเลย 5% นั้นที่เหลือ 95% เขาจัดการด้วยจัดการเรื่องของเขาเองเราทำส่วนที่เราทำให้เรียบร้อยดีก่อนชีวิตเราก็จะถูกปกป้องได้อย่างดีในฟิลิปปีบทที่2ข้อ3ถึงข้อที่5บอกอย่าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยทางชินีหรือถือดีกันนะครับข้อนี้ก็บอกชัดเจนว่าความหยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะได้จงมีใจถ่อมหรือว่าคนอื่นเห็นแก่ดีกว่าตัวเองอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วยท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างมีในพระเยซูคริสต์นะครับยากอบบอกว่าถ้าเรานั้นเป็นคนที่ร่วมกับคนอื่นแล้วให้เราเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นก่อนเวลาไปนั่งทานข้าวก็มองว่าทุกคนได้ทานครบหมดหรือยังไม่ใช่ว่าเราได้ทานหรือยังอาหารมาเสิร์ฟให้เราหรือยังนะครับเมื่อเราไปเที่ยวไปเข้าค่ายหลายอย่างด้วยกันให้เรามองว่าคนได้ที่พักที่ผ่อนที่นอนเรียบร้อยหมดหรือยังไม่ใช่มองว่าเราจะนอนที่ไหนเตียงเราได้จัดหรือยังกับข้าวเราอยู่ไหนนะครับเราจะพาเราไปไหนต่อชั้นเป็นยังไงบ้างอะไรเป็นต้นนะเมื่อเราไปงานต่างๆไปในปาร์ตี้หรือไปงานสังคมต่างๆไปกลุ่มแคร์เราก็มองคนมาครบหรือยังที่นั่งที่หลับที่นอนเรียบร้อยหมดหรือยังอาหารน้ำเสิร์ฟหรือยังใช่ไหมครับเมื่อเราทำนี้ปุ๊บทุกคนก็รับการดูแลอย่างเต็มที่ได้นะเมื่อเราดูแลกันและกันอย่างเต็มที่คนทั้งปวงก็มีความอิ่มเอมจิตใจนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อภรรยาเราเจ็บปวดเราก็ควรจะมองว่าเราจะช่วยให้ความเจ็บปวดนั้นบรรเทาลงได้อย่างไรบ้างนั่นคือสิ่งที่เป็นการหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนั่นเองนะครับสรุปวิธีการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือการทะเลาะเบาะแว้งก็คือมาจากสาเหตุก็คือความอยากได้อยากมีสิ่งต่างนะครับการที่2ก็คือการรู้สึกพึงพอใจอยู่ตลอดเวลาประการที่3คือปรารถนาอยากเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แล้วเพราะว่ามี4สิ่งที่จะหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทได้ประการที่1ก็คือนะครับยอมจำนนต่อพระเจ้าเราพูดกันยอมจำนนต่อพระเจ้า2ก็คือรู้เท่าทันกลอุบายและการลดลงของมารซาตานประการที่3คือใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นและประการที่4ก็คือว่าเมื่อเราทำผิดเราก็ขอโทษหากทำผิดใช่ไหมครับโทษนั้นจะได้ไม่ต้องติดอยู่กับตัวเราใช่ไหมครับขออภัยขอการชำระเมื่อทำพลาดไปก็ล้างเสียนะเหมือนเราเอามือไปเปื้อนอะไรมาปุ๊บเปื้อนได้ก็ล้างเสียนะครับมือเราก็ได้สะอาดไปทางอื่นต่ออย่าให้มือเราเปื้อนตลอดเวลาอย่าให้เป็นคนที่มีความสกปรกในหัวใจตลอดเวลามีแต่ความเครียดแค้นมีแต่ความชิงชังมีแต่การที่คนนั้นเรานั้นทำให้คนบาดเจ็บเยอะแยะไปหมดนะครับเริ่มเคลียร์ตั้งแต่วันนี้แล้วก็ไม่ทำผิดอีกชื่อเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขกายสบายใจใช่ไหมครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า